สวัสดีค่ะสวัสดีกับเพื่อนๆชาวแสงทุกท่านนะคะคลิปนี้เราจะมาพูดในเรื่องสัญญาณไดนามิกของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะจะมีเนื้อหาที่น่าสนใจอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรับฟังพร้อมกันเลยนะคะการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นของโลกสัญญาณแบบไดนามิกของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับโลกของเรานักวิทยาศาสตร์กำลังเห็นสัญญาณที่แสดงถึงบางสิ่งที่สำคัญที่อาจเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้ทำให้ผู้คนเชื่อว่าโลกของเรากำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สัญญาณของการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งใหญ่เหล่านี้เริ่มสังเกตเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นทำให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นและการถกเถียงกันในหมู่นักวิทยาศาสตร์และผู้มีความคิดที่อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันเรามาสำรวจว่าสัญญาณเหล่านี้มีความหมายต่อโลกของเราอย่างไรในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผู้คนทั่วโลกรายงานว่าได้ยินเสียงฮัมเสียงดังก้องและเสียงบูมแปลกๆที่ไม่มีแหล่งที่มาชัดเจนเสียงแปลกๆเหล่านี้ถูกบันทึกไว้ทุกที่ตั้งแต่สหราชอาณาจักรอังกฤษอเมริกาเหนือไปจนถึงนิวซีแลนด์และไซบีเรียแม้ว่าเสียงลึกลับเหล่านี้บางส่วนอาจมาจากแหล่งมาตรฐานเช่นเครื่องบินทหารแต่เสียงจำนวนมากยังคงไม่สามารถอธิบายได้แม้ว่าจะกระทำการสอบสวนอย่างละเอียดแล้วก็ตามปรากฏการณ์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือปรากฏการณ์ที่มีชื่อเล่นว่าเดอะฮัมซึ่งเป็นเสียงหึ่งต่ำที่ได้ยินโดยคนส่วนน้อยในสถานที่ต่างๆที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลกผู้ที่ตกเป็นเหยื่อมักจะบรรยายถึงความรู้สึกสั่นสะเทือนหรือแรงกดดันที่เกิดขึ้นพร้อมกับเสียงนั้นไม่เคยมีการระบุแหล่งที่มาของเสียงฮัมอย่างแน่ชัดแม้ว่าจะมีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ก็ตามเสียงที่ไม่สามารถอธิบายอื่นๆดูเหมือนจะสุ่มมากขึ้นตามเวลาและสถานที่รายงานเป็นครั้งคราวว่าได้ยินเสียงดังที่ไม่ปรากฏชื่อดังไปทั่วเมืองหรือภูมิภาคแผ่นดินไหวบนท้องฟ้าหรือระเบิดลึกลับเหล่านี้ได้รับการบันทึกตั้งแต่แคลิฟอร์เนียไปจนถึงรัสเซียในปีพ.ศ. 2560ความเจริญรุ่งเรืองในรัฐแอลาแบมารุนแรงมากจนลงทะเบียนกับเครื่องวัดแผ่นดินไหวโดยไม่ทิ้งร่องรอยของแผ่นดินไหวเชื่อกันว่าการบูมบางอันเป็นผลมาจากอุกกาบาตหรือฟ้าผ่าบนชั้นบรรยากาศชั้นบนแต่เหตุผลหลายประการยังคงเป็นปริศนาที่สมบูรณ์ความถี่ที่เพิ่มขึ้นของเสียงปริศนาเหล่านี้ทำให้บางคนตั้งทฤษฎีว่าพวกมันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนตัวของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือแรงเคลื่อนตัวของเปลือกโลกบนเปลือกโลกแต่หากไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนเสียงแฮมต่างๆก็ดังก้องและความดังทั่วโลกยังคงสร้างความสับสนให้กับนักวิทยาศาสตร์และนักจักรวาลวิทยาปรากฏการณ์เหล่านี้เน้นย้ำว่ายังมีปริศนามากมายในจักรวาลของเราที่ยังไม่ค่อยมีใครเข้าใจบางพื้นที่ทั่วโลกกำลังประสบกับเหตุการณ์ซุดตัวของดินโดยพื้นดินจะจมหรือซุดตัวไม่สม่ำเสมอสิ่งนี้เกิดขึ้นในสถานที่เช่นจาการ์ตาอินโดนีเซียบางส่วนของเมืองกำลังจมลงถึง6 นิ้วต่อปีเนื่องจากการสูบน้ำบาดาลมากเกินไปหลายย่านมักเกิดเหตุน้ำท่วมเม็กซิโกซิตี้ประเทศเม็กซิโกเมืองนี้สร้างขึ้นบนพื้นที่ทะเลสาบที่แห้งผากเมื่อน้ำบาดาลถูกสูบออกจากใต้เมืองพื้นดินก็อัดแน่นและจมไม่เท่ากันส่งผลให้อาคารเสียหายบางพื้นที่จมลึกกว่า1 ฟุตต่อปีเวนิสประเทศอิตาลีเมืองนี้จมมานานหลายศตวรรษแต่อัตราการจมเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ2 มิลลิเมตรต่อปีเนื่องจากการตกตะกอนตามธรรมชาติและการสูบน้ำใต้ดินการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลก็มีบทบาทเช่นกันเซนทรัลแวร์เรียแคลิฟอร์เนียการสูบน้ำใต้ดินขนาดใหญ่เพื่อการเกษตรทำให้พื้นหุบเขาจมลงสิ่งนี้กำลังคุกคามโครงสร้างพื้นฐานเช่นสะพานถนนและท่อระบายน้ำนิวออร์ลีนส์และลูเซียนาเมืองกำลังจะจมลงจากการสูบน้ำบาดาลการขุดน้ำมันและก๊าซการตกตะกอนตามธรรมชาติของดินสามเหลี่ยมปากแม่น้ำระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นทำให้ปัญหารุนแรงขึ้นการทรุดตัวของที่ดินอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานทุกประเภทเนื่องจากพื้นดิน
จมไม่สม่ำเสมอน้ำท่วมอย่างเลวร้ายลงในพื้นที่ชายฝั่งกำลังจมอีกด้วยการสูบน้ำใต้ดินเป็นสาเหตุหลักเนื่องจากน้ำถูกระบายออกจากดินที่มีรูพุนจำเป็นต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อคาดการณ์และปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ดินกำลังจะจมทั่วโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีรายงานเกี่ยวกับแสงแปลกๆและรูปแบบเมฆที่เปลี่ยนแปลงไปบนท้องฟ้าหรือเหนือส่วนต่างๆของโลกเพิ่มมากขึ้นพยานเล่าว่าเห็นแสงไฟหลากสีสันแปลกตาในท้องฟ้ายามค่ำคืนรวมถึงไฟที่กระพริบเร็วและแสงที่ดูเหมือนเปลี่ยนรูปร่างหรือเคลื่อนไหวในรูปแบบที่ผิดปกติบางคนได้ถ่ายภาพและวิดีโอเกี่ยวกับแสงที่ไม่สามารถอธิบายได้เหล่านี้แม้ว่าต้นกำเนิดของแสงจะยังคงลึกลับอยู่ก็ตามนอกจากนี้ยังมีรายงานการก่อตัวของเมฆแปลกๆที่ดูเหมือนจะแตกต่างจากเมฆทั่วไปอีกด้วยซึ่งอาจจะรวมถึงเมฆเลนติคูล่าที่ก่อตัวอย่างสมบูรณ์แบบผิดปกติเมฆที่มีขอบคมหรือรูปทรงเลขาคณิตหรือเมฆที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันและสลายไปอย่างรวดเร็วมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่จำกัดสำหรับรายงานรูปร่างและพฤติกรรมที่ผิดปกติอย่างยิ่งแม้ว่ามีการพบเห็นแสงเมฆและบางครั้งอาจมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลแต่รายงานเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างแท้จริงก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆทำให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นของหลายๆคนเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เชื่อได้ว่าเวลาในการติดต่อกับต่างดาวเพื่อนบ้านในจักรวาลครั้งแรกนั้นไม่ไกลเกินไปและการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญบนโลกของเราก็กำลังใกล้เข้ามาแน่นอนว่าสัญญาณเหล่านี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะมุ่งเน้นไปที่ความเมตตาความปรองดองการอยู่ร่วมกันด้วยการโอบกอดความรักสันติภาพและความสามัคคีเราสามารถเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์โลกของเราไปสู่ระดับการดำรงอยู่ที่สูงขึ้นเรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณเราคือสหพันธ์กาแล็กติกอโฮอารราเลเอกราชทูตสหพันธ์กาแล็กติกแปลโดยบรูซเดย์เนื้อหาให้เครดิตกับคุณต้อยนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเนื้อหาข้างต้นสำหรับเนื้อหาที่กล่าวมามีอะไรน่าสนใจหรืออยากจะแนะนำเพื่อนๆสามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอ